มีสีแดงมาหรือว่าโอเคเดี๋ยวเราหาสีแดงใหม่นะโอเคเดี๋ยวพี่สายฟ้าอันนี้จากไหนเนี่ยเก่งมากแล้วอันนี้อะไรพายุหมุนนี่ดึงตรงนี้นี่ดึงตรงนี้ดึงเลยอ้าวพี่พายุโอเคตัวเขาลงว้าวอะไรเนี่ยยูไม่เปิดของยูอ่ะลูกใครอ่ะเดี๋ยวครับดูนี่ลูกใครเนี่ยเก่งมากค่ะโอเคครับยูไปขับรถกับมึงก็ผูกไว้เลยลูกโป่งยูจะได้ไม่ลอยไงยูอย่าเพิ่งกินอันนี้ไปกินของอื่นโอเควิทยุโยเข้ามานี่กันแล้วพายุมาดูนี่เร็วโอเครู้แล้วเดี๋ยวไปขี่รถมีลูกโป่งอีกเหรอโอ้โอเคเดี๋ยวเอารถมายูเปิดกล่องก่อนโอเคยูครับมันมีตัวอะไรบ้างอะยูเอ้าหมามี่เห็นมีนมอีกแล้วนะโอเคเดี๋ยวเอารถมาจะให้ยกมาขับ